ที่บ้านเรามีทุนที่ใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดมีของมีค่ามากมายที่คุณคงไม่เชื่อถ้าคุณไม่ได้มาเห็นกับตามันคือรอยยิ้มความอบอุ่นวิถีชีวิตที่งดงามทั้งภายนอกและภายในที่สำคัญมันทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเราเองที่บ้านเราเรียกทุนนี้ว่าวิถีวัฒนธรรมไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงชื่อกัญญาวีอ่อนสลุงค่ะชื่อเล่นชื่อมิมจบที่มหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะหลักสูตรชีววิทยาเชิงอนุรักษ์หน้าที่ของกลุ่มข้าวเปลือกเลยเราคุยกันว่าเป็นคนที่คอยสืบสารวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ถ่ายทอดต่อก็เหมือนไปเรียนกับคนแก่แล้วก็มาสอนเด็กๆที่อื่นต่อหรือว่าสอนคนที่สนใจข้าวเปลือกอาจจะไม่ใช่แค่ทำงานสืบสารตอนนี้เราจะต้องทำงานด้านการพัฒนาเด็กแล้วก็เยาวชนที่สนใจเรื่องวัฒนธรรมจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาไทยเบิ้งโคกสลุงเรานี้อยู่ลบบุรีไม่ไกลไม่ไกลหอมเอ้ยดอกมาไผ่เอ้ยดอกมาไผ่หอมเอ้ยโคกสลุงอยู่ที่ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะตอนนี้ถ้าคนพูดถึงโคกสลุงเนาะก็คือทางรถไฟลอยน้ำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรู้จักในนามกลุ่มวัฒนธรรมไทยเบิ้งที่อยู่ที่โคกสลุงก็ถือว่ายังเป็นกลุ่มวัฒนธรรมที่ยังมีการรักษาแล้วก็สืบทอดเรื่องราวเหล่านี้คำว่าเราไทยเบิ้งไม่ใช่ว่าเราล้าสมัยเราไม่ทันสมัยแต่ว่ามันมีความเป็นตัวตนของเราอยู่ตอนเราเด็กๆเลยอ่ะเราไม่รู้ว่าบ้านเรามันต่างจากที่อื่นยังไงเนาะแต่ว่าตอนนั้นพ่อเริ่มมาทำงานเรื่องวัฒนธรรมพอเวลาต้องมีแบบไปแสดงที่ไหนต้องพาคนแก่ไปรำโทนที่ไหนอย่างเงี้ยพี่ก็จะไปด้วยก็ตอนนั้นแหละเราก็ถึงได้แบบว่าเรียกว่าบ้านเรามีทำขนมเบื้องที่โมแป้งนะมีเพลงรำโทนนะที่เห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในหมู่บ้านเล่นรำโทนอย่างเงี้ยมีบ้านที่เป็นหลังคามุ้งแฝกเรียกว่าเรือนฝาคอคือเราเพิ่งรู้ตอนที่เหมือนได้เริ่มออกไปข้างนอกกับพ่อมันมีความรู้สึกหนึ่งตอนที่เพื่อนหางานทำอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่กลับมาทำงานที่บ้านแล้วใครจะมาทำเราอยากกลับมาทำงานที่บ้านก่อนเราจะได้เป็นตัวเชื่อมระหว่างเด็กๆกับผู้ใหญ่เวลาทำงานยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านโคกสลุงค่ะที่บ้านเราเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหลายปีมาแล้วน่าจะเป็นแหล่งถลุงแร่ตามนักประวัติศาสตร์เคยบอกว่าลพบุรียังมีแร่เหล็กทั้งที่โคกสลุงเนี่ยก็มีตรงบริเวณแถวๆหนองใหญ่เนี่ยจะมีขี้แร่เหล็กเยอะแยะไปหมดนั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่บอกว่าที่เนี่ยน่าจะเป็นแหล่งถลุงแร่ก็เรียกชื่อว่าโคกถลุงคนไทยเบิ้งโคกสลุงเนี่ยพูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากโคกสลุงก็เป็นโคกสลุงก็เลยเป็นโคกสลุงจนปัจจุบันมีนายพราน2 คนพี่น้องไปล่าสัตว์ในป่าก็พอตอนคืนนั่งห้างนั่งบนต้นไม้พอตอนคืนมาก็มีเสียงผู้หญิงสาวร้องไห้พรานน้องก็จะลงไปดูนะพรานพี่ก็ห้ามไว้ว่าอย่าลงไปนะเนี่ยจะเป็นเสือสมิงเขา
ปลอมตัวมาเดี๋ยวถ้าเราลงไปปุ๊บกัดเลยการน้องก็ไม่ลงก็เลยใช้หน้าไม้ยิงก็เสียงก็เงียบไปพอตอนเช้ามืดก็มีเสียงคนเอะอะโวยวายว่ามาตามหาลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านหายไปพอลงไปก็ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นกลายเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านหลงป่ามาก็เลยตั้งชื่อให้เป็นเกียรติว่าตรงนี้เป็นโคกสาวลงต่อมาโคกสาวลงเนี่ยมันก็เพี้ยนมาเป็นโคกสลุงนี่คืออันนี้เรื่องตำนานเรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จริงๆจะจำลองเรือนฝากค้อที่เป็นบ้านสมัยก่อนของคนโคกสลุงค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าข้างบนเป็นยังไงกันค่ะข้างนอกที่เราเห็นตรงนี้ค่ะก็จะใช้ใบค้อหมู่บ้านตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำป่าสักที่มีต้นค้อเยอะแล้วก็เลยใช้ต้นค้อค่ะทำบ้านเนาะแล้วก็ข้างในเป็นไม้ไผ่สับฟางค่ะถ้าขึ้นมาจากบันไดก็จะเห็นบ้านแล้วก็ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นโซนนอกชานบ้านของคนโคกสลุงเมื่อก่อนนะคะจะไม่มีการแบ่งห้องก็จะเป็นบ้านโล่งๆไปเลยแล้วก็เข้ามาส่วนแรกก็จะเป็นโซนรับแขกนะคะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นก็เวลามีใครมาเยี่ยมอะไรเขาก็จะคุยกันแม่นอกชานก็คือตรงนี้แล้วก็จะมีตู้โชว์ของแล้วก็ส่วนห้องทางนี้จะเป็นห้องนอนค่ะก็จะเป็นห้องที่เชื่อมกันระหว่างห้องนั่งเล่นห้องนึงก็จะเป็นห้องครัวเมื่อก่อนก็จะเป็นเตาอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกก้อนเซ้าเนาะไม่ได้ใช้เตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านก็จะเป็นเตาก้อนเซ้าแล้วก็จะใช้หินมาวางนะคะแล้วก็จะมีหม้อก็คือครัวก็จะอยู่ในบ้านเลยข้างบนก็จะเป็นที่วางของที่เมื่อก่อนถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์เขาจะห้อยไว้ที่บริเวณกองไฟหรือว่าเป็นเครื่องจักสานอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าควันไฟมันจะขึ้นแล้วมันจะทำให้มอดหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มากินเนาะมันก็จะเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างนึงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอู่เลี้ยงเด็กเมื่อก่อนก็จะทำอู่แบบนี้ไม่ได้มีเปลสำเร็จเลี้ยงเด็กอย่างนี้นะคะก็คนแก่ก็จะผูกอู่เด็กก็จะนอนตรงนี้แล้วก็จะไว้เนาะแล้วก็ถ้าเด็กร้องเขาก็จะเอากะลาเรียกกะโหลกเอากะโหลกพูดๆอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กเงียบเสียงแล้วก็นอนต่ออันนี้ก็คือการจำลองบ้านของเมื่อก่อนเคยมองว่าภูมิปัญญาหรือวัฒนธรรมเป็นเรื่องล้าหลังนะเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันควรอยู่ให้เด็กๆที่บ้านเราได้เรียนรู้ว่าคำว่าเราไทยเบิ้งไม่ใช่ว่าเราล้าสมัยเราไม่ทันสมัยแต่ว่ามันมีความเป็นตัวตนของเราอยู่คนที่เนี่ยอยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็เป็นมิตรพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ชอบเล่าให้ฟังเนาะคนโคกสลุงอะเราจะเป็นคนที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราแบบขอกินน้ำอะไรเงี้ยเขาก็ให้กินนะหมายถึงว่าเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็มีวิถีวัฒนธรรมที่มันเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง
ถ้าพูดถึงอัตลักษณ์ไทยเบิ้งนะครับมีอยู่3อย่างจำง่ายๆนะครับของโคกสลุงก็คืออันที่1สำเนียงเหน่อสำเนียงเหน่อหมายถึงภาษาพูดมักจะมีคำลงท้ายด้วยคำว่าเบิ้งด็อกเวยเดอร์นะครับเบิ้งเท่ากับบ้างในภาษากลางอย่างเช่นให้ไปเบิ้งขอไปเบิ้งขอกินเบิ้งอย่างเงี้ยนะครับด็อกก็คือประโยคปฏิเสธต่อท้ายนะครับอย่างเช่นไม่ให้ไปก็ไม่ให้ไปด็อกไม่ให้กินด็อกแต่ประโยคของสายเนี่ยมักจะลงท้ายด้วยคำว่าเวยอะไรเวยประโยคบอกลาก็ไปเด้อไปก่อนเด้ออย่างเงี้ยนะครับอันที่2ก็คือสะพายย่ามสะพายย่ามเนี่ยหมายถึงการแต่งกายด้วยนะครับคนโคกสลุงเนี่ยไปไหนเนี่ยจะเห็นย่ามปูกายนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะไปตลาดนัดไปในเมืองไปโรงเรียนก็ต้องสะพายย่ามที่นี่ในสมัยก่อนจะนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้ออีหิ้วมีผ้าขาวมาสบายเฉียงผ้าขาวหมายถึงผ้าขาวม้าที่มีลวดลายหลากสีเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงสมัยก่อนก็มักนิยมไว้ผมทรงดอกกระทุ่มผู้ชายก็นุ่งผ้าโจงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีผ้าขาวมาสะพายพาดบ่าหรือไม่งั้นก็เขียนเอวด้วยสุดท้ายเนี่ยนะครับอัตลักษณ์เด่นของที่นี่คือนามสกุลนะครับนามสกุลขึ้นต้นด้วยสลุงหรือลงท้ายด้วยสลุงอ่อนสลุงเอื้อสลุงชัวสลุงตั้มสลุงสิริสลุงป่าสลุงยอดสลุงสลุงยูสลุงใหญ่สลุงจันสลุงโคสลุงใจดีสลุงเสือเดี่ยวสลุงอย่างพี่ก็อ่อนสลุงมีประมาณ60 กว่าสลุงเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ว่าเราไม่ต้องต้มต้องแกงเพราะว่าเราใส่พริกเกลือเนี่ยคือเราตำพอเราห่อไปเลยไปไร่ไปนาแล้วคือว่าเราไปหากลับข้างหน้าที่เราดักปลาได้เราก็เอาไปปิ้งแล้วก็มาจิ้มเกลือหรือว่าเราจะเอาเป็นแบบไปทำแกงนอกหม้อก็ได้หรือว่าเราจะเอาเป็นพวกหมูไปเป็นหลามอย่างนี้ก็ได้ต้มได้เป็นครึ่งเดือนก็อยู่ได้พริกเกลือห่อเดียวเพราะเขาห่อเรียกว่าเราห่อข้าวไปด้วยในห่อข้าวบางทีก็จะเป็นใบบัวมันจะหอมแล้วก็มาไปตองนี่ก็ใช้ได้ทำพริกเกลือแล้วเอาแปะไปแล้วก็ห่อแล้วก็จะพายก็มีกำจัดนี่ก็จะหาได้เวลาเดือนตุลาพฤศจิกาอะไรเนี่ยเขาจะเอาลงมาขายมันอยู่บนเขาอย่างเดียวแล้วก็เกลือนี่ใช้เกลือทะเลเพราะว่ามันจะออกหวานถ้าเป็นเกลือที่เขาขายตำป่นมาแล้วอันนั้นมันจะเค็มแล้วก็มีใบมะกรูดที่เราหาง่ายเพราะว่าที่นี่ปลูกมาแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีพริกมีทั้งหมด5อย่างแต่เราจะเน้นไม่ใส่ผงชูรสทำยังไงมันถึงจะกลมกล่อมอ่ะเดี๋ยวมันมีสูตรของมันหนูเป็นศิษย์ลุงอ้นนะลุงอ้นสอนพริกเกลือที่ไม่ใส่ผงชูรสจะใส่เกลือใส่พริกยังไงอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวบาลานซ์ให้พริกเกลือมันไม่เค็มไปหรือว่าเผ็ดไปอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยถ้าเราไปเรียนรู้ตรงเนี้ยมันก็จะมีทริคเล็กๆเนี่ยก็ใส่เกลือประมาณไม่ต้องถึงครึ่งช้อนแล้วก็ใส่กำจัด5 เกลือใส่กระเทียม3 ปีกถึง4 ปีกเพราะว่าถ้าใส่มากมันจะเผ็ดพริก2 ช้อนมีใบมะกรูด3 ใบเกลือก็ได้แล้วจะได้กินใบมะกรูดเกลือไทยเบิ้งโคกสลุงอร่อยครันครับ
ข้างนอกมันมาอีกอย่างมันก็โตแล้วก็เลยเลิกกันเล่นกันไงเด็กรุ่นหลังๆก็มันเคยจะเล่นสาดไว้เพื่อโยงปูเด็กเวลาเด็กนอนนะโยงแม่ให้เด็กดูบ่งบอกว่าอาหารการกินก็คงในพื้นบ้านอันนี้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ไว้ใส่ยาสูบหรือใส่ยาสีฟันน่ะแล้วก็ใส่พลูไก่นกกระจอกเทศแล้วก็ยีราฟเครื่องบินอันนั้นกินกาแล้วก็พองมดแมงชงมวยคือไปทำกิจกรรมร่วมกันผมเป็นปลาตะเพียนเป็นทำนมเป็นเขาเป็นปูก็มาสอนผมทำปูผมก็สอนหลานเขาจะเปิดในโทรศัพท์เขาก็ทำให้ดูในนั้นแหละก็ทำได้เมื่อก่อนผมจะทำตะกร้อมันจะใช้4 เส้นเป็น6 เส้นมันจะดูยาวก็เลยประกอบเป็นรูปเครื่องบินนะมาจากต้นประดู่แก่เนี่ยสีดำๆเนี่ยได้สีเทาๆเนี่ยต้นประดู่ที่มันมียางแก่ๆนะเอามาต้มประมาณ2 ชั่วโมงนะเนี่ยถึงจะได้มันจะไม่หลุดไม่ร่วงไปไหนแล้วเพราะว่าเราทำกันวันนึงได้นิดหน่อยมากเนี่ยอันนี้ธรรมชาติจริงๆไม่มีนาโนนะต้มด้วยมือน้ำเฉยๆจริงๆสวยไหมเดี๋ยวก็จะถึงสงกรานต์ลูกหลานก็จะมาให้ยายผูกขวัญก็ได้พร้อมแล้วก็จะแจกผ้าที่ทอเนี่ยให้คนละพื้นช่วงนี้ยังทอเนี่ยยังไม่ขายได้หรอกเอาไว้ให้ลูกหลานสงกรานต์ไปแล้วถึงจะขายได้ ก็จะมีแห่ดอกไม้วันสงกรานต์แล้วก็เทศมหาชาติงานบวชถึงเวลางานก็จะมารวมตัวกันมาทำพวงมโหรีแล้วก็เอาไปประดับตามงานคือทุกอย่างนะเป็นงานบุญเท่านั้นงานแต่งก็ไม่ให้จะทำทุกครั้งที่ถ่ายเบิ้งจัดงานก็จะประดับบริเวณเวทีตอนที่ยังไม่มีพวงมโหรีห้อยมันก็เหมือนไม่มีอะไรพอเอาพวงมโหรีมาห้อยมันก็เหมือนงานเราใหญ่เลยต้องมีงานแน่นอนถ้าพูดถึงว่าตัดพวงมโหรีขึ้นมามีกรรไกรกระดาษแก้วอันนี้หัวสำหรับเอาพอเราตัดเสร็จแล้วเป็นพวงแล้วเราก็มาเป็นหัวร้อยรำโทนของเราเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการไปทำกิจกรรมกับเด็กก็
ราะฉะนั้นในนี้มันก็จะเป็นการสืบทอดหาคนรุ่นใหม่มาทำเรื่องนี้ให้เขารู้เข้าใจเพราะฉะนั้นสมัยก่อนคนได้สืบสารรำโทนผ่านงานประเพณีวัฒนธรรมแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เอารุ่นพี่มาสอนเอาพวกเราเนี่ยมาสอนตีโทนรำโทนแล้วก็ใช้เด็กๆรุ่นเมล็ดข้าวเปลือกกับเด็กรุ่นใหม่ๆกับคนแก่มาเล่นด้วยกันแล้วก็ใช้เวทีตรงนี้แหละเป็นการบ่มเพาะเด็กไว้ที่เราสอนเนี่ยสอนแค่ได้พื้นฐานแต่ทักษะที่มันจะเกิดขึ้นก็คือที่เราจัดกิจกรรมเราก็ชวนเด็กเนี่ยมาเด็กก็มารำมาร้องคือการทำงานวัฒนธรรมเนี่ยนอกจากเราไปสอนเขาเอาเขามาเรียนแล้วจะต้องมีเวทีให้เขาแสดงออกนักท่องเที่ยวมามีคนมาดูงานมีกิจกรรมแล้วก็จัดกิจกรรมพวกนี้เข้าไปเพื่อให้มันเป็นวิถีแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นการฝึกทักษะเด็กชุดนี้ถ้ารู้ว่ามาไทยเบิ้งเนี่ยเขาก็จะบอกยายบอกพ่อบอกแม่ว่าจะต้องแต่งชุดแบบไหนอันนี้เขาเห็นอะไรพวกนี้ก็เริ่มร้องเพลงเป็นเริ่มรำเป็นแต่ถามว่าเหมือนคนแก่สมัยก่อนมันอาจจะไม่เหมือนแต่ว่าอันนี้วิถีรำโทนตรงนี้ยังอยู่กลิ่นอายมันยังอยู่แล้วก็มันก็ปรับเข้ากับยุคสมัยพูดคำนึงว่าคอนเซิร์ฟไม่ใช่พรีเซิร์ฟฉะนั้นการอนุรักษ์ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องปกป้องให้มันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเราต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่ว่าให้แก่นของไทยเบิ้งอ่ะยังอยู่เห็นคุณค่าแล้วก็รักในเรื่องราวของไทยเบิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะมันคือรอยยิ้มความอบอุ่นวิถีชีวิตที่งดงามทั้งภายนอกและภายในที่สำคัญมันทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเราเองที่บ้านเราเรียกทุนนี้ว่าวิถีวัฒนธรรมไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงวัฒนธรรมเนี่ยมันทำให้คนมารวมกันมันนำไปสู่ความรักความสามัคคีของคนในชุมชนมันอาจจะจากวงเล็กๆเนี่ยตอนนี้มันก็กระเพื่อมไปในวงใหญ่ขึ้นอันนี้มันทำให้คุณค่าทางวัฒนธรรมตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นปี58เนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็คัดเลือกโคกสลุงเนี่ยเป็น1 ใน 9ชุมชนจากทั่วประเทศที่มาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทุกคนได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยเบิ้งโคกสลุงนะคะว่าเป็นยังไงมันต่างจากที่เคยได้ยินไหมหรือว่าต่างจากเคยเห็นในเน็ตไหมก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสดูค่ะที่โคกสลุงค่ะการท่องเที่ยวของโคกสลุงเนี่ยจริงๆเราเริ่มมาจากเรื่องของการทำงานวัฒนธรรมจริงที่เราตัดสินใจเนี่ยว่าต้องทำการท่องเที่ยวเนี่ยเรามาดูโอกาสดูว่าตอนนั้นเนี่ยกระแสของรัฐบาลเนี่ยมองเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเป็นการสร้างเศรษฐกิจของประเทศ
แล้วเราก็ดูว่าการท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งของที่นักท่องเที่ยวสนใจหรือแม้แต่ทิศทางของโลกก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ของการท่องเที่ยวเชิงลึกซึ้งเนี่ยครับปี 49 เนาะเรามาตัดสินใจที่ทำเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยปี 57 ปลายปีเนี่ยผมไปประชุมกับโครงการผู้นำแห่งอนาคตเนี่ยแหละคุยเรื่องนี้สิ่งที่อยากทำแล้วก็มารวมกลุ่มกันกลุ่มเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนี่ยครับเราก็ไปปักธงว่าเราน่าจะมีความพร้อมระดับหนึ่งเราจะใช้เครื่องมือนี้แหละการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนเราอีกขั้นเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไม่ใช่เป้าหมายของชุมชนเราเป็นเพียงแค่เครื่องมือคิดว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญอาจจะทรงพลังมากกว่าเครื่องมือชิ้นอื่นอย่างเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนเรื่องการทำสินค้าอะไรพวกนี้มันอาจจะได้อีกมุมหนึ่งแต่การท่องเที่ยวเนี่ยมันได้ครบทุกอย่างหลายพื้นที่ที่เป็นการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยโดยพื้นที่เนี่ยคนไม่มาอยู่แล้วแต่ที่เขามาเพราะเขาเห็นคุณค่าบางอย่างของวิถีวัฒนธรรมเราในความสมดุลตรงนี้คือเรื่องของคุณค่ากับมูลค่าคุณค่าทางวัฒนธรรมเรากับมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทำยังไงให้มันพอดีบางที่ทำมุ่งไปที่รายได้มากเกินก็จะทำให้เราหลงลืมเรื่องของวิถีเราเป้าหมายของเราที่เราตั้งเนี่ยเราตั้งเป้าเรื่องอะไรถ้าเราตั้งเป้าเรื่องการท่องเที่ยวเป็นการสร้างรายได้กับคนในชุมชนเนี่ยอันนี้ก็อาจจะถ้าทำไม่ได้แล้วมันจะเหนื่อยแล้วก็หนักแต่ของเราเนี่ยเราคิดว่าการท่องเที่ยวมันคือเครื่องมือในการพัฒนาคนแล้วก็สร้างโอกาสในการเติมรายได้กับคนในชุมชนเราถึงได้ให้ความสำคัญกับตัววิถีวัฒนธรรมเราต้องแข็งแรงด้วยคนของเราต้องมีความสุขแล้วถ้าสองอย่างนี้มันมาควบคู่กันเนี่ยมันจะนำรายได้มาสู่ชุมชนมันจะเป็นจุดเริ่มของความยั่งยืนชุมชนเราก็ต้องมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ที่จะกำหนดทิศทางของตัวเองได้ในแต่ละช่วงเนี่ยเรารู้ตัวดีว่าชุมชนเราแข็งแรงจริงหรือไม่จริงเห็นแค่ภาพลวงตาที่คนข้างนอกมาเห็นว่าจะแข็งแรงนี้ก็มันอาจจะไม่ใช่เราสามารถจะกำหนดทิศทางของเราเองได้เพื่อให้เกิดในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งของเราเนี่ยมีโจทย์ไม่ยากครับคือทำยังไงนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมาแล้วจะต้องเห็นคุณค่าของชุมชนมันจะนำไปสู่การเห็นคุณค่าของคนในชุมชนบางทีเราบอกให้ตายนะครับเป็นคนในชุมชนเหมือนกันเนี่ยเขาไม่รู้เราคุณค่าเป็นยังไงแต่วันหนึ่งมีคนข้างนอกมาเที่ยวมาชื่นชมมาเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ได้พูดเรื่องคุณค่าเลยซ้ำไปแต่มันกลับทำให้คนในชุมชนเนี่ยเขาเห็นว่าอันนี้มันบ้านเรามันมีเรื่องนี้มันดีนี่นะมันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นคนบ้านเราเพราะว่าเรามีอาหารการกินที่เป็นอัตลักษณ์เรานะเรามีเนี่ยวิถีแบบเราเนี่ยนะเนี่ยการท่องเที่ยวแบบนี้ผมว่ามันมาทำให้คนในชุมชนเห็นคุณค่าถ้ารายได้มันมากขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณค่าเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแต่ถ้ามีรายได้มากขึ้นคนทะเลาะกันวิถีวัฒนธรรมเป็นแค่การมาจัดงานอีเวนต์ให้คนมาถ่ายรูปแบบนี้ผมว่าล้มเหลวแล้วมันไม่ใช่การจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนแต่ของเราเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพนะเราสามารถเลือกแล้วก็คอนโทรลนักท่องเที่ยวได้แล้วก็ให้เขาเรียนรู้ภูมิปัญญาเราที่เป็นจุดแข็งของเราเนี่ยครับหรือแม้แต่ให้เขาเห็นคุณค่าของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเขาก็จะซื้อด้วยความเต็มใจแต่ว่าชุมชนมีหน้าที่ยกระดับสินค้ายกระดับเรื่องของเรื่องเล่าเรื่องของแพ็กเกจอะไรพวกนี้มาแล้วให้มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ได้ของที่มันห่วยๆกลับไปแต่มันได้ของที่มันมีคุณค่าซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของชุมชนต้องยกระดับไปอันไหนที่เราทำแล้วมันไม่ดีเราก็มาคุยกันแล้วก็ค่อยๆปรับต้องพัฒนาคนทุกกลุ่มที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยวชุมชนเราที่มันมีรูปแบบเฉพาะของเราเนี่ยนะครับเช่นกลุ่มครูภูมิปัญญากลุ่มของโฮมสเตย์นะครับคนเล่าเรื่องภูมิปัญญาอาหารบ้านเราทุกอย่างเราต้องเล่าเรื่องได้เตรียมบทอีแลนแตนซึ่งเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรเตรียมพวกนี้เสร็จก็มาออกแบบเรื่องการต้อนรับว่าเพราะฉะนั้นประทับใจแรกที่ผมมาต้องทำยังไง
กันนี่ก็เลยมีการต้อนรับมามอบดอกไม้ใบเตยมีเวลคัมดิ้งมีอะไรพวกนี้นะครับจนเขากลับก็ไปส่งถึงรถตัว System Thinking เนี่ยสอนเราเรื่องของการเห็นไม้ทั้งป่าครับแต่เราเลือกที่จะไปอยู่ใต้ร่มไหนก็ได้หรือว่าเราเลือกที่เราก็จะรู้ว่าถ้าไปดูเป็นต้นๆเนี่ยเราเห็นแค่ต้นเนาะต้นป่าไม้เนี่ยแต่ถ้าเราเห็นทั้งป่าเราก็จะรู้ว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราจะทำเรื่องอะไรเราเห็นระบบใหญ่มันเข้าใจแต่ว่าเราเลือกทำเล็กเพื่อให้ได้ใหญ่ความยั่งยืนจริงๆมันคือการทำให้คนของเราเนี่ยรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดของเราเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้ได้ลงมือทำจริงได้เห็นตัวกระบวนการพัฒนาของชุมชนด้วยนะครับก็จะมีอยู่2 ส่วนที่1เนี่ยลงมือทำจริงอันนี้จะเป็นการเรียนรู้ที่ไปเรียนรู้ภูมิปัญญาของที่นี่อย่างเช่นเราบอกว่าทอผ้าก็ลงไปดูเลยแล้วก็ได้ทำบางขั้นตอนทำอาหารก็มีไปสาธิตการทำอาหารตัดกระดาษก็ได้ตัดเลยทำของเล่นก็ได้ทำเลยจากครูภูมิปัญญามาสอนนะครับอันนี้เป็นการเรียนรู้ภูมิปัญญาที่ได้ลงมือปฏิบัติอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ออกแบบว่าการมาเรียนรู้ที่นี่ไม่ควรที่จะรู้แค่ตรงปลายเหตุแต่ควรรู้ต้นเหตุด้วยว่ากว่าที่จะมาเป็นตรงนี้เรามีกระบวนการพัฒนาคนยังไงการเตรียมคนการเตรียมเรื่องของความคิดของคนเนี่ยนะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทักษะต่างๆเนี่ยมันมีกระบวนการในการพัฒนาไม่ใช่เราบอกนะว่าที่เนี่ยมีคุณค่ายังไงหน่วยงานคนบอกแล้วที่เราทำงานเนี่ยในจังหวัดไม่มีหน่วยงานไหนที่ไม่รู้จักโคกสลุงในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็โคกสลุงเนี่ยก็จะเป็นตำบลหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในแผนยุทธศาสตร์จังหวัดในการทำงานเรื่องวัฒนธรรมตอนหลังเนี่ยก็มีติดอยู่ในเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนอย่างเงี้ยครับเนี่ยชุมชนโคกสลุงไปเนี่ยคุณมีเงินเป็นหมื่นล้านคุณก็สร้างไม่ได้ตอนนี้ถ้าเราประเมินตัวเราเองหรือกลุ่มพวกเราที่ทำงานเนี่ยคือเป้าหมายสุดท้ายของชุมชนเราจริงๆเนี่ยความสุขร่วมของคนในชุมชนบนวิถีวัฒนธรรมไทยเบิ้งโคกสลุงโลกโซเชียลเนี่ยทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้นก่อนที่จะมีโทรศัพท์มี Facebook มี LINE พวกนี้คือโทรทัศน์บางทีพอเห็นคนบ้านเราออกโทรทัศน์คนไปกันเองอยู่ไหนก็มีความสุขคนข้างนอกที่ไปทำงานไปเรียนลูกหลานเนี่ยคิดถึงบ้านอยากกินอาหารพื้นบ้านอยากกลับมาบ้านแล้วก็เขารู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งแล้วก็กล้าบอกเพื่อนว่าเนี่ยให้บ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ให้ความหมายว่าความสุขเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นกับคนทำงานโดยที่ต้องมาได้เงินอย่างเดียวแต่ทีนี้เขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเขารู้สึกเห็นคุณค่าภาคภูมิใจในความเป็นบ้านของตัวเองเนี่ยผมว่าเนี่ยอันนี้มันตีเป็นค่าไม่ได้แต่ว่ามันเห็นสิ่งที่เราทำตรงนี้ชุมชนต้องยืนได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีศักดิ์ศรีแล้วก็ทั้งหมดที่เราทำงานที่นี่เราอยากให้เป็นเครื่องมือที่จะพาเด็กรุ่นใหม่กลับบ้านเวลาเด็กจบเราก็ต้องเข้าไปหางานครับถ้าไปทำงานในกรุงเทพเนี่ยเงินเดือน 15,000 อยู่ลำบากแต่ถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยครับเงินเดือนสัก 5,000 6,000 ก็อยู่ได้สบายมีเงินเก็บแล้วอยู่บ้านได้กินข้าวที่บ้านได้อยู่ดูแลพ่อแม่พอมาอยู่ในชุมชนที่ทำงานกับพวกเราเนี่ยทุกคนสามารถจะดึงศักยภาพมาใช้ได้อย่างเต็มที่รุ่นเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้ชุมชนเราเนี่ยเป็นที่สร้างงานให้กับคนรุ่นใหม่ได้ต่อมาเขามีความถนัดเรื่องการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมีหัวครีเอทงานใหม่ๆที่มันมาต่อยอดวิถีวัฒนธรรมเราเนี่ยแล้วถ้าเราทำฐานตรงนี้ได้แข็งแรงตรงนี้มันจะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยกลับมาอยู่บ้านได้
อย่างเช่น